ครับอาการหนักมากเลยครับชนะชัยเหมือนกับหมดแรงครับเพราะว่าเดินMula nang nagtagumpay si Manny Pacquiao sa mundo ng boxing at naging unahang 8 Division World Champion, maraming kabataang Pilipino ang na-inspire na sundan ang kanyang yapak. Karamihan sa kanila ay pinasok ang larangang ito upang mayahon sa kahirapan ng kanilang mga pamilya. Gayunpaman, sa mundo ng boxing, ang buhay ng isang boxer ay laging nasa peligro. Kailangan ng tapang, tiyaga at malakas na paniniwala sa sarili upang magtagumpay. Isang halimbawa ng tapang at tagumpay ay ang ating kababayan na si Dexter Alimento, tubong Iligan City. Sa edad na 21, binansagan siyang Kid Mama dahil sa kanyang maamong muka. Ngunit sa ibabaw ng ring, siya ay isa. โดนอีกแล้วครับหุกซ้ายแล้วก็ตบด้วยขวาครับนับที่สู้ให้ถึงที่สุดแล้วครับยกที่8โดนไปอีก1นับต้องดูครับไหวไม่ไหวรอดไม่รอดครับมาจนอีก1 Sa simula ng kanyang professional boxing career, nakapagtala siya ng 10 panalo, walang talo at may 6 na knockout at naging Philippines minimum weight champion. Upang masubok ang kanyang galing, pinadala si Alimento sa ibang bansa para makipaglaban. Isa sa kanyang pinakamahirap na hamon ay ang pagharap sa undefeated WBC World minimum weight champion na si Chanachay Chayudom sa Chiang Rai, Thailand. Ang labang ito ang ika-5 depensa ni Chanachay para sa kanyang titulo. Kaya lumabas na dehado ang ating Pinoy, halika't balikan natin ang makapigil hiningang laban na ito kung saan ang kalaban ng Pinoy ay biglang nawalan ng malay at nagluksa ang buong Thailand sa sinapit ng kanilang champion. Sa pagbubukas ng unang round, agad naging agresibo ang parehong boxer. Pareho nilang gustong makakuha ng maagang knockout. โอ้โหมาทักทายน่ากลัวครับโอ้โหเสือชัยจริงๆ11 แห่งแล้วก็หลังนี้17 แห่งนะครับว่าผลงานของชนะชัยตั้งแต่เชิงมวยสากลของเรานี่แข็งโป๊กครับต้องไม่ลืมนะครับว่าน็อก6 ครั้งอันตรายมากๆเลยคุณชัยทัศน์โอ้โหกระพริบตาเด็ดขาดเลยเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องด้วยนี่คือศึกยอดมวยโลก WBC สนับสนุนโดยโตโยต้านี่เป็นแชมป์เยาวชนของสภามวยโลก WBC นะครับโอ้โหไม่ได้นะอย่างคู่จริงๆโอ้โหต้องบล็อกให้ดี Sa ikalawang round, mas lalong naging desidido si Chanachay na tapusin agad ang laban. Bagamat marami ng malinis na suntok ang naitatama ni Alimento, lamang pa rin sa scorecards ng mga hurado ang Thai champion. โอ้โหเปิดหน้าแรกกันแล้วครับท้าดวลวันนี้ที่เชียงรายนะครับที่เชียงรายเลยทีเดียวนี่เอาแล้วครับวัดกันแล้วครับเป็นกิจจัดมวยแบบนี้ให้ชมเลยครับโอ้โหระดับแชมป์โลกเขาต่อยบนเราต่อยล่างครับโอ้โหนึกไม่ออกเดาไม่ถูกนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะใครจะเป็นฝ่ายแพ้นะครับเรานวดล่างขึ้นบนบ้างแล้วครับโอ้โหฝากชื่อของชนะใจเป็นแฟนเลยครับชกแบบนี้ไอ้ก็ไม่ธรรมดานะครับในอดีตนะครับมาเป็นมวยซ้ายแล้วครับ Marami ng malinis na suntok ang naipatama ni Alimento, lamang pa rin sa score ang mga hurado ang kampo ng โอ้ยสมวิญญาณวันเฮงสมวิญญาณรุ่นพี่ครับตอนนี้โอ้โหแฟนที่เชียร์นาทีแรกลำตัวอย่างอื่นไอ้แฟนเราหรือเปล่าครับเราไม่หล่นครับเอาแล้วครับหล่นไหมลำตัวรายนี้ต้องยอมรับฝีมือเหลือกินเลยนะครับไม่เคยแพ้อายุ19ด้วยบนล่างก่อนชนะชัยพวกเราเหนียวหนืดจริงๆครับ Sa kalagitnaan ng laban, nagsimula ng magiging mas agresibo si Alimento, gustong pabagsakin ang kalaban upang iwasan ang posibleng planadong dayaan. ครับความพยายามจริงครับชนะชัยเน้นทุกหมัดครับแต่ต้องระวังเขาสวนรัตน์สิงห์เขาบวกครับเขาจะบวกแล้วติดตลอดชนะชัยเล่นล่างก่อนไม่แต่ว่าลีลาการชกของนักชกขยันออกหมัดด้วยจัดว่าเหนียวเลยครับโดนขนาดนี้ยังยืนซดกับเราได้ของเรายก4โอ้โหยกนะครับวันนี้ทางสมฤทธิ์ต้องจับด้วยแล้วก็แอนตัสเขาเริ่มจะบวกขวาขึ้นบนบ้างแล้วครับยกนี้เล่นทินด้วยเลยทีเดียวมาลุ้นไปที่ยก5แล้วนี่ชมอยู่หน้าจอ7 สีด้วยโอ้ชนะชัยชกแบบนี้ครับ
แหมสมควรครับสมควรได้รับรางวัลอัดฉีดเหลือเกินธนชัย แหมนี่ตั้งใจมากนะครับ ธนชัยชกแบบนี้ครับแหมสมควรครับสมควรได้รับรางวัลอัดฉีดเหลือเกินธนชัย แหมนี่ นี่ยกนี้ยก5นี่11ของเขา19นะครับ เขาเริ่มนะครับเขาเริ่มนะครับ อย่าลอยหน้าไม่ได้ชนะชัย ครับต้องบล็อกให้อยู่อัปคัตดีครับอัปคัตดีครับซึมแล้วโอ้โหยังแลกอีกครับแลกกันแล้วครับแลกกันแล้ว สุดๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้คุณทรงวิศักดิ์ดาพงษานุรักษ์วันนี้คนดูต้องยอมรับนะครับตารางนิ้วแน่นไปหมดนะครับที่จังหวัดเชียงรายวันนี้รุม21 แห่งคุณวิเชียรนะครับดรพงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญพกพันธ์อาหารจำกัด เขาเริ่มจะบวกแล้วนะครับกุมภาพันธ์นะครับกุมภาพันธ์นะครับ โอ้โหลุ้นกันเต็มเลยทีเดียวชนะชัยนะครับ แรงมากครับแข็งแกร่งจริงๆครับ รายนี้มองดูแล้วบางทีบางครั้งทำยกนี้หกด้วย นี่เป็นฟิลิปปินส์อันตราย 100% นะครับ วันนี้ทางไก่ย่างฮาดาวนมสดเมจิแล้วก็โสมกลิจักรชนมาลุ้นด้วย ต้องนวดลำตัวต่อครับนวดต่ออยู่ครับนวดไปครับนวดไปอัปคัตสลับไปด้วย โอ้โหคู่นี้ อาริเมโต ไม่มีเวลาที่จะไม่มีเวลาที่จะเต้นแล้วชนะชัยเอ้าแรงเชียร์เฮ้แล้วโอ้โหเบนิโต้นะครับต้องยอมรับอดีเบนิโต้โอ้โหแกกระสวนมาตลอดเลยทีเดียว เราใช้พลังไปเยอะแล้วต้องระวังนะครับ ยกนี้เป็นยก7อดีเบนิโต้นะครับชาวฟิลิปปินส์แล้วก็ชนตลอดเลยทีเดียวยกนี้ยก7โอ้โห แหมท่านนั่งเชียร์อยู่ขอบเวทีด้วยครับ ผู้สนับสนุนรายใหญ่ครับ ลุ้น ดรพงษ์อย่างนี้ถูกใจผู้ใหญ่ครับ Sa round 8, sinubukan ni Chanachay ang strategy na targetin ang bodega ni Alimento. Pero hindi ito umepekto dahil ipinakita ng Pilipino ang kanyang tibay. Sa kabila ng magandang na ipatama ni Alimento, patuloy pa rin na lamang sa scorecards ang Thai champion. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, biglang hinimatay si Chanachay bago magsimula ang susunod na round. ตะคริวหรือเปล่าครับตะคริวที่ขาหรือเปล่าครับเกิดอะไรขึ้นครับขึ้นยกที่9นะครับอาการหนักมากเลยครับชนะชัยเหมือนกับหมดแรงนะครับเพราะว่าเดินมาตลอดเวลา Agad siyang dinala sa ospital at muntik na bawian ng buhay. At dahil dito, hindi na ito nakabalik pa sa boxing. Sa huli, itinaas ang kamay ni Alimento bilang panalo at naging bagong WBO Youth World Champion. At napayak naman ang ating champion na nag-alala sa kalaban na baka bawian ng buhay bago umabot sa ospital. Tungkol sa inyong score sa laban, pag-usapan natin sa ibaba, isama na rin ang inyong lugar para malaman natin kung saan umabot ang kwentong ito.